สวัสดีครับมาทำคลิปตะเกียงเจ้าพายุไอด้าตากวางครับกระเช้าเล็กแบบกระเช้าล็อกนะครับ1350 350แรงพ่นไฟครับของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบเรียบร้อยแล้วครับไล่ระบบลมทดสอบรั่วเรียบร้อยแล้วครับผ่านแล้วนี่จะจุดทดสอบแสงครับในหม้อเนี่ยเราก็เติมน้ำมันก๊าซเต็มปากขวดเบียร์เลยนะครับใส่เข้าไปปิดฝาให้แน่นปิดน็อตปล่อยลมให้แน่นทีนี้ก็ถอดหัวนอกหัวในออกมาหัวในเนี่ยผมผูกไส้ไว้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวทำคลิปนี้ถ้าผูกไส้มันจะยาวผมก็เลยผูกไว้เลยแล้วก็เอาแอลกอฮอล์100%ใส่ไส้ครับเพื่อไส้จะได้กลมสวยแล้วก็แอลกอฮอล์100ใส่ถ้วยแล้วก็เอาหัวในใส่กลับเข้าไปครับนี่ครับอย่าลืมถอดสูบนะครับเอามาชุบแอลกอฮอล์100%ด้วยเพราะว่าสูบมันเป็นหนังแท้ครับเนี่ยครับมันจะแห้งต้องเอามาชุบแอลกอฮอล์100%เพื่อจะให้มันกินลมได้ดีเวลาสูบมันก็จะกินลมได้ดีตะเกียงใช้งานได้ง่ายอันนี้ก็จุดได้เลยครับตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อนเพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับเริ่มต้นเผาเนี่ยเผาไส้เนี่ยไส้จากขาวทั้งลูกนะครับก็จะค่อยๆดำค่อยๆดำจนดำไปทั้งลูกครับจากนั้นมันก็จะค่อยๆขาวค่อยๆขาวจนขาวไปทั้งลูกแล้วครับคือเราเผาไปเรื่อยๆนะครับเผาไปเลยครับ3-4 ถ้วยเพื่อให้หลักร้อนนะครับกระบวนการจุดจะได้จุดติดสมบูรณ์พอแอลกอฮอล์100%เนี่ยครับเราชุบมันอิ่มแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเราก็เอากลับมาใส่ในกระบอกสูบเหมือนเดิมนี่ครับเวลาสูบเนี่ยมันจะกินลมดีมันจะไม่วืดนะครับเวลาสูบเห็นไหมครับไส้มันก็จะดำไปทั้งลูกเลยจากไส้ที่ดำทั้งลูกมันจะค่อยๆขาวค่อยๆขาวจนขาวไปทั้งลูกเลยครับก็ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบตะเกียงลูกนี้เป็นตะเกียงเก็บไว้ที่บ้านนะครับจนหลักล่างมันขาดแล้วครับก็เปลี่ยนอะไหล่แท้ตรงรุ่นนะครับส่วนพ่นไฟเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นของบัตเตอร์ไฟนะครับใส่เพราะว่านกสับสปริงมันอ่อนมันใช้ไม่ได้นะครับมันเสียแล้วก็เลยเปลี่ยนถ้าไม่งั้นก็ตะเกียงก็จะจุดไม่ได้แต่นี่ก็เผาไปเรื่อยๆครับพอทำคลิปเอาละรถขายของนู่นนั่นนี่มาอีกอะไม่เป็นไรครับส้มไม่ได้ครับเป็นเบอร์เป็นไซส์กันมาเป็นส้มเบอร์รวมครับขายไปถูกครับส้มหวานเทียบเลยที่ลองชิมดูครับ3 โล 50 บาทพี่3 กิโลครับ50 บาท6 โล 100 บาทส้มสายน้ำผึ้ง3 โล 50 บาทซื้อส้มให้ทางเจนครับส้มหวานถ้วยแรกใกล้หมดก็เติมครับถ้วยที่2พอครับขายยังไม่แพงพี่ส้มไม่ได้ครับเป็นเบอร์เป็นไซส์กันมาเป็นส้มเบอร์รวมครับขายกันถูกครับส้มหวานเทียบเลยที่เราชิมดูครับ3 โล 50 บาทพี่3 กิโลครับ50 บาท6 โล 100 บาทส้มสายน้ำผึ้ง3 โล 50 บาทซื้อส้มไม่ทางเจนครับส้มหวานที่ส้มสายน้ำผึ้งเห็นไหมครับไส้เนี่ยตอนนี้ขาวไปทั้งลูกครับแต่เราก็เผาต่อครับส้มเลยครับเป็นเบอร์เป็นไส้กันมาเป็นส้มเบอร์รวมครับขายกันถูกครับส้มหวานเทียบเลยที่ลองชิมดูครับ3 โล 50 บาทพี่3 กิโลครับ50 บาท6 โล 100 บาทส้มสายน้ำผึ้ง3 โล 50 บาทซื้อส้มไม่ทางเจนครับส้มหวานที่ส้มสายน้ำผึ้ง
3 กิโล 50 บาท6 โล 100ขายไม่แพงพี่ส้มในครับเป็นเบอร์เป็นไส้นะครับเป็นส้มเบอร์รวมนะขายกันถูกครับส้มหวานเทียบเลยที่ลองชิมดูนะครับ3 โล 50 บาทพี่3 กิโลครับ50 บาท6 โล 100จ้ะส้มสายน้ำผึ้ง3 โล 50 บาทซื้อส้มไม่ยากเกินครับส้มหวานที่ส้มสายน้ำผึ้ง3 กิโล 50 บาท6 โล 100ขายไม่แพงพี่ส้มเป็นครับเป็นโลเป็นไส้นะครับเป็นส้มเบอร์รวมครับขายกันถูกครับส้มหวานเทียบเลยที่ลองชิมดูครับนี่ครับใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบการเผาให้หลักมันร้อนนี่จะทำให้กระบวนการจุดติดมันสมบูรณ์นะครับพอถ้วยที่2ใกล้หมดก็เติมถ้วยที่3ครับแล้วก็รอครับนี่ครับพอถ้วยที่3ลดลงครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราก็เริ่มปั๊มลงได้แล้วครับเนี่ยครับนี่ครับผมก็ปั๊มลมไป80ทีปั๊มไปเลยครับ70-80ทีนี่นะครับแป้นบิดชี้ขึ้น12 นาฬิกาเข็มขึ้นถ้าเราหมุนขวาไปตำแหน่ง3 นาฬิกาตำแหน่งเปิดนะครับเสียงลมจะเดินไส้ตะเกียงจะติดเลยนะครับเปิดนะครับนี่ครับเสียงลมเดินตะเกียงติดแล้วครับเห็นไหมครับระบบลมสมบูรณ์นะครับตะเกียงเนี่ยจะจุดติดเลยครับนี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้นะครับการจุดติดครั้งแรกเนี่ยลูกไฟมันจะมีเปลวเป็นเรื่องปกติครับเดี๋ยวรอสักพักครับเมื่อหลักวนมันคุมความร้อนได้เนี่ยเปลวไฟจะหายไปครับแล้วลูกไฟก็จะกลมสวยครับใช้งานได้ปกติอันนี้แอลกอฮอล์ครับในส่วนผสมของแอลกอฮอล์อาจจะมีน้ำครับมันก็จะมีสะดุดไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องปกติคราวนี้ก็จะทดสอบพ่นไฟนะครับนี่ครับพ่นไฟพ่นไฟใช้งานได้ปกติครับเนี่ยตะเกียงลูกนี้พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับกลับมาทำงานสมบูรณ์ครับใช้งานได้ปกติแล้วครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ